ชีวิตชายโสดอย่างผมดูดีมีสไตล์เรียบง่ายแต่คลาสสิกมีอิสระและสีสันเว้นแต่ว่าชิบหายผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะเซ่ครับเนี่ยเจนน้องสาวผมไม่รู้ทำไมมันชอบทำตัวเหมือนแม่ตั้งแต่เด็กแล้วมึงเรียนยังไงเนี่ยชัดภาษาอังกฤษมึงยังศูนย์อีกมึงเป็นลูกครึ่งนะสะสมเกรดศูนย์เหรอพี่ชัดเนี่ยเนียนตามแม่มันเลยพอโตมาก็จู้จี้ขี้บ่นไปซะทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องกินพี่ชัดมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวใส่ถ้วยเผื่อร้องถ้าแค่เรื่องกินยังช่วยแบบนี้ชีวิตพี่ชัดก็จะช่วยแบบนี้ไปตลอดแหละขอโทษครับแม่ครับเรื่องฉี่มันก็ไม่เว้นฉี่เสร็จทำไมไม่เอาฝาลงน้องไม่อยากเอามือมาจับฉี่ของพี่ชัดมันไม่โดนจับแค่นี้จับฝานี้ฉันไม่ได้ฉี่รอบฝาฉันไม่ได้แบบฉี่รอบฝาอย่างนี้นี่ใช่ไหมโอ๊ยถึงเวลาที่ผมต้องทำให้มันรู้แล้วว่าผมเป็นพี่นี่ไงเจอจุดอ่อนของมันแล้วฮัลโหลแม่ไอ้เจนอะเห็นมันหงิมหงิมอันเนี้ยมันแรดมากรู้เปล่ามันมีแฟนแล้วแม่เป็นคนญี่ปุ่นด้วยแม่จะห้ามให้มันคบกันใช่ป่ะผมเนี่ยทำให้เจนเลิกกับคนได้จริงๆนะพี่ชัดมีสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่ให้น้องแต่งงานก็ทำไมอะก็ไม่ได้แต่งพี่ชัดไม่มีสิทธิ์ค่าสินสอด10ล้านระวังจะจบไม่สวยนะคุณจบมันก็คือจบครับมันไม่เกี่ยวว่าสวยหรือไม่สวยนะฮะนี่คุณฟังผมพูดรู้เรื่องมั้ยเนี่ยนี่อยากให้ผมต้องมีน้ำโหนะน้ำโหนะคือน้ำอะไรครับคนรักสุดเพอร์เฟกต์ของฉันเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกินเป็นรักกิมาสมีอารมณ์ขันผมยังสดอยู่ครับหมายความว่าโสดใช่ไหมคะโสดโสดอยู่ทั้งนี้นะครับโรแมนติกมาเป็นช่อเลยทีนี้ฉันควรจะแฮปปี้สุดๆกับความรักครั้งนี้เว้นแต่ว่าแรดนะเดี๋ยวนี้ฉันดันไม่ใช่ลูกคนเดียวเนี่ยสิเนี่ยพี่ชัดพี่ชายฉันแต่ชอบทำตัวเป็นภาระอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่เคยช่วยทำอะไรสักอย่างอะไรนะจะงานบ้านงานช่างเราทั้งนั้นไฟติดแล้วนี่มานอนเล่นอะไรตรงนี้นะแต่เล็กจนโตเวลาเดียวเท่านั้นแหละที่จะมาทำตัวเป็นพี่ก็คือตอนมีคนมาจีบเนี่ยผมบอลครับเจมบอลนะบอลเฉยๆบอลเฉยๆนี่มาจีบน้องสาวผมปะเนี่ยแต่คอยดูนะแฟนคนนี้จะไม่ให้พี่ซัดมายุ่งเด็ดขาดโมจิไม่ต้องไปบอกพี่ซัดนะว่าเราเป็นอะไรกันเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ชอบคุณมานานแล้วนะพี่ซัดคืนนี้นอนนอกบ้านนะกูเป็นพี่มึงนะเว้ยที่พี่ซัดทำแบบนี้เพราะต้องการเอาคืนน้องกับโมจิใช่ไหมโคตรเห็นแก่ตัวเลยอ่ะพูดเรื่องอะไรอ่ะสำหรับผมมันไม่สำคัญว่าเราคบกัน2เดือนหรือ2ปีถ้ารักมันก็คือรักครับเราเจนล่ะกลัวอะไรอยู่เป็นแต่งงานกับผมนะครับรักน้องคนเดียวรักน้องคนเดียวไม่เคยไม่เคยผมไม่ค่อยสบายใจเลยที่ต้องเป็นเรื่องของเราอะเจนแค่ไม่อยากไปยุ่งกับเขาอะแต่พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดกันนะครับความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดล่ะครับเจนว่าโมจิฟังเพลงไทยเยอะเกินไปแล้วนะไม่เคยไม่เคยรักใคร